ครับวันนี้วันที่5 ธันวาคม 62นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับวันพ่อแห่งชาติทางครอบครัวของคุณเกศมณีจำปาเรืองก็มาทำก๋วยเตี๋ยวไก่เลี้ยงประชาชนในซอยนะครับแบ่งกันกินแบ่งกันใช้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับที่ซอยโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษานะครับหลังโลตัสพระราม 2เข้ามาซ้ายมือโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษานะครับในเขตพื้นที่ของตน.ท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับโค้งสุดท้ายทั้งหมดไป1 คันรถแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเล่เข้ามาโค้งสุดท้ายแล้ว400 เมตรครับ400 เมตรจะเข้าเส้นชัยแล้วครับเราจะไม่เข้ากล้องนะครับเราจะไม่เข้า อันนี้ไม่ต้องมาฮอนะแค่จะมากินหลังก็หมดเลยเนาะเล่เข้ามาครับโค้งสุดท้ายอร่อยครับไม่ต้องเกรงใจลงภาพวิดีโอบันทึกเป็นข้อมูลการทำความดีครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็วงศานุวงศ์แล้วก็มีน้ำใจเพื่อเผื่อแผ่แบ่งปันครับคุณเกศมณีจำปาเรืองและครอบครัวก็นำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มาเลี้ยงประชาชนในซอยหน้าโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษาหมดไป1 คันแล้วหมดไป1 คันแล้ว1 คันนะครับหมดไปแล้ว1 คันหมดไปแล้ว1 คันโอ้ยครับตอนนี้หมดไปแล้ว1 คันกลับบ้านแล้วครับเหลืออีกคันนึงนะครับคันของคุณเกศมณีจำปาเรืองตอนนี้กำลังทำจนมือไม่เป็นทำจนมือขนหายละส่งเสริมคนดีช่วยเหลือสังคมนะครับมีอะไรก็แบ่งกันไปเปิดดีๆมึงเลยโอ้ยหน่อยแซ่บหลายถ้าเป็นตื่น3 แสนนี่มาจบข่าวเลยนี่จบข้าวเลยป่ะเลี้ยงกัน5 ธันวาคม 62นะครับที่โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษาอัดวิดีโอลง YouTube คุณเกศมณีจำปาเรืองและภรรยานะครับนำก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงอร่อยกันทั้งในซอยนะครับรู้จักกันดีนะครับน้ำเขตขุนเทียน876ขุนเทียน876ธนบุรี05ธนบุรี05นะครับทำดีไม่อายใครแต่ขายแต่เมียตัวไหนทำดีไม่อายใครวันนี้เราแจกฟรีนะครับอีก2 วันแล้วไม่แจกนะครับ2 วัน